ธาตุเหล็กช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงป้องกันโรคโลหิตจางมีมากในอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์และพืชผักต่างๆสวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับพืชผักที่มีธาตุเหล็กสูงช่วยบำรุงเลือดและป้องกันโรคโลหิตจางนะครับธาตุเหล็กเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกายช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงช่วยนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายและป้องกันภาวะโลหิตจางโดยเฉพาะผู้ที่บริจาคเลือดเป็นประจำคุณแม่ตั้งครรภ์สตรีที่มีประจำเดือนมากและผู้ที่ทานอาหารมังสวิรัติวีแกนหรืออาหารเจควรทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงเพื่อบำรุงเลือดอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงนอกจากที่พบในเนื้อสัตว์อาหารทะเลนมและไข่แล้วในพืชผักต่างๆก็มีธาตุเหล็กอยู่เช่นเดียวกันและควรทานในปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการในแต่ละวันไม่มากเกินไปหรือน้อยจนเกินไปนะครับสำหรับปริมาณของธาตุเหล็กที่ควรบริโภคในแต่ละวันมีดังนี้นะครับอายุ 4-6 ปี เพศชายและหญิงมีความต้องการธาตุเหล็ก 10 มิลลิกรัมต่อวันอายุ 7-9 ปี เพศชายและหญิงมีความต้องการธาตุเหล็ก 10 มิลลิกรัมต่อวันอายุ 10-12 ปี เพศชายมีความต้องการธาตุเหล็ก 12 มิลลิกรัมต่อวันอายุ 13-15 ปี เพศชายมีความต้องการธาตุเหล็ก 12 มิลลิกรัมต่อวันอายุ 10-12 ปี เพศหญิงมีความต้องการธาตุเหล็ก 15 มิลลิกรัมต่อวันอายุ 13-15 ปี เพศหญิงมีความต้องการธาตุเหล็ก 15 มิลลิกรัมต่อวันสำหรับผู้ใหญ่มีความต้องการธาตุเหล็ก 10-15 มิลลิกรัมต่อวันสำหรับหญิงตั้งครรภ์มีความต้องการธาตุเหล็ก 30 มิลลิกรัมต่อวันและหญิงให้นมบุตรความต้องการธาตุเหล็ก 15 มิลลิกรัมต่อวันนะครับสำหรับประโยชน์ของธาตุเหล็กมีดังนี้นะครับช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีความแข็งแรงตามปกติช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงและป้องกันโรคโลหิตจางช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายช่วยให้เซลล์สมองนั้นเจริญเติบโตได้ดีช่วยป้องกันอาการอ่อนเพลียช่วยกำจัดโลหะหนักที่เป็นพิษออกจากร่างกายช่วยเพิ่มความงามให้แก่ผิวพรรณให้แลดูเรียบเนียนและยังมีความสำคัญต่อไขกระดูกในร่างกายอีกด้วยนะครับพืชผักที่มีธาตุเหล็กสูงนั้นมีอะไรบ้างมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับพืชผักที่มีธาตุเหล็กสูงในปริมาณ100 กรัมนั้นมีดังนี้ผักกูดมีธาตุเหล็กอยู่ 36.3 มิลลิกรัมขมิ้นขาวมีธาตุเหล็ก 26 มิลลิกรัมถั่วฝักยาวมีธาตุเหล็ก 26 มิลลิกรัมผักแว่นมีธาตุเหล็ก 25.2 มิลลิกรัมเห็ดฟางมีธาตุเหล็ก 22.2 มิลลิกรัมพริกหวานมีธาตุเหล็ก 17.2 มิลลิกรัมใบแมงลัก
มีธาตุเหล็ก 17.2 มิลลิกรัมกะเพราแดงมีธาตุเหล็ก 15.1 มิลลิกรัมคลื่นช่ายมีธาตุเหล็ก 13.7 มิลลิกรัมผักเม็กมีธาตุเหล็ก 11.6 มิลลิกรัมยอดมะกอกมีธาตุเหล็ก 9.9 มิลลิกรัมยอดกระถินมีธาตุเหล็ก 9.2 มิลลิกรัมดอกสโหนมีธาตุเหล็ก 8.2 มิลลิกรัมใบชะพลูมีธาตุเหล็ก 7.6 มิลลิกรัมต้นหอมมีธาตุเหล็ก 7.3 มิลลิกรัมมะเขือพวงมีธาตุเหล็ก 7.1 มิลลิกรัมใบย่านางมีธาตุเหล็ก 7 มิลลิกรัมเห็ดหูหนูมีธาตุเหล็ก 6.1 มิลลิกรัมใบขี้เหล็กมีธาตุเหล็ก 5.8 มิลลิกรัมผักกระเฉดมีธาตุเหล็ก 5.3 มิลลิกรัมฟักทองมีธาตุเหล็ก 4.9 มิลลิกรัมมะเขือเทศมีธาตุเหล็ก 4.9 มิลลิกรัมผักกาดหอมมีธาตุเหล็ก 4.9 มิลลิกรัมยอดสะเดามีธาตุเหล็ก 4.6 มิลลิกรัมผักแพรวมีธาตุเหล็ก 4.6 มิลลิกรัมยอดแครมีธาตุเหล็ก 4.1 มิลลิกรัมใบบัวบกมีธาตุเหล็ก 3.9 มิลลิกรัมพริกไทยอ่อนมีธาตุเหล็ก 3.1 มิลลิกรัมมะขามอ่อนมีธาตุเหล็ก 3 มิลลิกรัมผักชีฝรั่งมีธาตุเหล็ก 2.9 มิลลิกรัมและใบเหลียงมีธาตุเหล็กอยู่ 2.5 มิลลิกรัมนะครับสำหรับเคล็ดลับในการทานพืชผักที่มีธาตุเหล็กเพื่อให้ร่างกายนั้นสามารถดูดซึมไปใช้ได้ดีขึ้นควรทานร่วมกับวิตามินต่างๆดังนี้นะครับวิตามิน A มีมากในตับไข่ฟักทองแครอทแคนตาลูปมะละกอสุกมะม่วงสุกมันเทศสีเหลืองหรือสีส้มวิตามิน A จะช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีนที่เกี่ยวกับการนำธาตุเหล็กไปใช้ได้ดีขึ้นวิตามิน B12 มีมากในไข่นมเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองวิตามิน C มีมากในผลไม้ต่างๆเช่นส้มมะม่วงมะละกอและกีวีเป็นต้นนะครับจะเห็นได้ว่าธาตุเหล็กมีมากทั้งในพืชผักและเนื้อสัตว์นมและไข่แต่ร่างกายนั้นดูดซึมธาตุเหล็กจากเนื้อสัตว์ได้ดีกว่าธาตุเหล็กจากพืชผักอย่างไรก็ตามการทานธาตุเหล็กจากพืชผักต่างๆเพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมธาตุเหล็กไปใช้ได้มากที่สุดควรจะทานร่วมกับวิตามินต่างๆดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนสาระดีๆจากทางช่องของเรากรุณากดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ